สวัสดีครับนี่คือรายการออคัสสตอรี่เรื่องเล่าเขย่าวขวัญซีซั่น2เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียวแล้ววันนี้นะครับออคัสสตอรี่ซีซั่น2ขอนำเสนอเป็น EP ที่100ก้อนหินก้อนนั้นคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็ถูกใช้เป็นข้ออ้างของคนที่ไม่อยากจะรู้ความจริงภายในห้องพระที่มีแต่แสงเทียนที่จุดขึ้นหน้าพระพุทธรูปควันธูปหอมลอยตลบอบอวนอยู่เต็มห้องหญิงแก่คนหนึ่งกำลังนั่งพับเพียบไหว้พระอยู่ที่หน้าหิ้งที่ด้านขวามือมีตู้ใบเล็กๆที่สูงไม่มากนักจุดหนึ่งใบที่หลังตู้มีรูปของชายวัยเดียวกันซึ่งเป็นรูปที่ใช้ตั้งหน้างานศพที่มันผ่านมาไม่นานและสิ่งที่วางอยู่ตรงหน้ารูปนั้นมันเป็นโกฐใบเล็กๆที่ใช้ใส่อัฐิที่แบ่งมาจากอัฐิที่หญิงแก่คนนั้นนำไปลอยอังคารมาแล้วสีหน้าของเธอยังคงไม่ดีขึ้นหลังจากการจากไปของสามีที่ใช้ชีวิตมาร่วมกว่า40 ปีในทุกวันชายคนนั้นจะอยู่เคียงข้างเธอมันไม่เคยมีวันไหนที่หญิงแก่คนนั้นหันไปแล้วไม่เจอชายคนที่อยู่ในรูปคนที่อยู่กับเธอไม่ว่าหญิงแก่คนนั้นจะทุกข์แค่ไหนเขายังคงยืนเคียงข้างหญิงแก่คนนั้นอยู่เสมอเขาเป็นทั้งสามีเพื่อนพ่อของลูก2 คนและก็ยังเป็นครูที่มีแต่คนรักเขาเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้และเป็นที่รักของทุกคนแต่แล้วทำไมชายคนที่หญิงแก่คนนั้นรู้จักมาเกือบทั้งชีวิตถึงได้คิดสั้นผูกคอตายในห้องทำงานของเขาเองที่บ้านทั้งที่ช่วงที่ผ่านมาเขาไม่มีเรื่องอะไรที่ทุกข์ใจไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องที่ทำงานเพราะชายคนนั้นเขาไม่เคยมีความลับกับหญิงแก่คนนั้นเลยแม้แต่เรื่องเดียวคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันมากว่า40 ปีแค่มองหน้าเขาเธอก็รู้แล้วว่าเขามีความทุกข์หรือมีความสุขเพียงใดแต่มันไม่มีสัญญาณอะไรที่บอกว่าเขากำลังกลุ้มใจหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ทำให้เขาคิดสั้นถึงกับต้องผูกคอตายในห้องทำงานที่บ้านเขาเลยในวันที่หญิงแก่คนนั้นกลับมาจากงานสัมมนาเธอเข้ามาพบกับศพชายแก่คนนั้นคนที่เป็นสามีของเธอห้อยอยู่กับเชือกที่แขวนคอเขาเอาไว้อยู่กลางห้องซึ่งเชือกมันผูกอยู่กับพัดลมเพดานตอนที่หญิงแก่คนนั้นเห็นศพของสามีผูกคอตายแล้วห้อยอยู่กลางห้องมันไม่มีความกลัวที่ได้เห็นศพคนตายแต่มันเหมือนกับว่าร่างของหญิงแก่คนนั้นมันล่วงลงไปในหลุมดำมันวูบไปทางล่างเมื่อได้เห็นสามีคนที่คอยเตือนให้เธอกินยาคนที่คอยให้เธอหลับไปก่อนแล้วก็ห่มผ้าให้ในทุกคืนคนที่จะตื่นขึ้นมาในตอนดึกไม่ว่าจะดึกแค่ไหนจะมานวดที่ขาให้เธอตอนที่เธอเป็นเหน็บชาและตอนนี้มันไม่มีอีกแล้วเขาจากไปแล้วจากไปแบบไม่มีวันกลับมาและประตูห้องพระก็เปิดออกอย่างแรงด้วยแรงลมวูบใหญ่จากนั้นก็มีร่างของชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาในห้องพระเป็นชายร่างสันทัดนุ่งผ้าขาวม้าตัวเดียวแต่ว่าชายมันยาวลงมาคลุมถึงตะตุ่มที่ไหล่มีผ้าทอมือที่พับอย่างเรียบร้อยโดยที่วางไว้ที่ไหล่ข้างหนึ่งและปล่อยชายผ้าให้ยาวลงมาด้านหน้าก่อนที่จะพับแล้วนำกลับไปพาดไว้ที่ไหล่อีกด้านหนึ่งดวงตาขาวโพลนไม่มีตาดำมันจ้องมองลงมาที่หญิงแก่คนนั้นและก็พูดอะไรบางอย่างมันด้วยภาษาถิ่นเพียงแค่ประโยคเดียวมันทำให้หญิงแก่คนนั้นช็อกและก็หงายหลังล้มลงเสียชีวิตในทันทีด้วยดวงตาที่เบิกโพลงและก็ยังคงมีน้ำตาที่หลั่งออกมาเพราะความเสียใจในการจากไปของสามีน้ำตานั้นยังไม่ทันจางหายแต่เธอกลับต้องมาหัวใจวายด้วยความตกใจและเสียชีวิตจากไปในที่สุดหลังจากที่บ้านนั้นถูกปิดตายไปได้ไม่นานก็มีครอบครัวหนึ่งย้ายเข้ามาอยู่มันเป็นครอบครัวของลูกสาวคนโตซึ่งย้ายไปทำงานในเมืองและก็อยู่ได้เพียงอาทิตย์เดียวเท่านั้นมันก็มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นอีกเมื่อเด็กหญิงที่เป็นลูกสาวของครอบครัวนั้นอายุ6 ขวบนอนไม่หลับเพราะคงแปลกที่ได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของชายหญิงคู่หนึ่งที่มันดังขึ้นซึ่งเสียงนั้นมันมาจากห้องทำงานด้วยความสงสัยแต่ความกลัวมันมีมาก
ากกว่าเด็กน้อยก็เลยไม่กล้าออกมาดูแต่ว่าวันต่อมาตอนที่นั่งเล่นอยู่ในห้องรับแขกเด็กหญิงตัวน้อยๆคนนั้นก็ได้ยินเสียงอีกครั้งและเธอจำได้ว่าเป็นเสียงของชายคนที่เธอได้ยินเสียงเมื่อคืนพูดภาษาถิ่นที่เธอฟังไม่รู้เรื่องซึ่งมันดังมาจากห้องทำงานของปู่เธอเด็กหญิงตัวน้อยๆด้วยความสงสัยที่มันมีมากกว่าความกลัวและในที่สุดเด็กหญิงตัวน้อยๆคนนั้นก็เดินตามเสียงมายังห้องทำงานของปู่เธอซึ่งมันสามารถดูว่าข้างในมันเกิดอะไรขึ้นเพราะประตูที่มันปิดไม่สนิทมันแง้มออกมาเล็กน้อยและมันทำให้เธอเห็นว่ามีชายคนหนึ่งที่แต่งกายแปลกๆยืนเหยียบหัวของชายแก่ซึ่งนั่นก็คือปู่ของเธอเอาไว้และก็เห็นหญิงแก่อีกคนหนึ่งนั่นต้องเป็นย่าของเธอแน่ๆนอนหมอบอยู่กับพื้นจากนั้นเด็กหญิงก็ต้องร้องตกใจเสียงลั่นเพราะว่าชายคนนั้นมาปรากฏตัวอยู่ตรงอีกฝั่งหนึ่งของประตูมองลอดช่องประตูออกมาอยู่ตรงหน้าของเธอดวงตาที่ขาวโพลนไม่มีตาดำมันจ้องมองมาที่เด็กหญิงคนนั้นด้วยความเครียดแค้นเด็กหญิงคนนั้นวิ่งหนีไปหาพ่อกับแม่และก็เล่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าพ่อกับแม่ของเธอกลับไม่เชื่อคิดว่าเด็กคงจะเครียดไปเองเขาก็เลยพาเด็กหญิงคนนั้นไปเที่ยวทะเลซึ่งมันทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ทำให้ครอบครัวนั้นเสียชีวิตทั้งหมดรถของครอบครัวเนี้ยพุ่งข้ามเลนไปชนเสาไฟฟ้าอีกฝั่งหนึ่งของถนนล่างของทั้งสามแหลกมันอยู่ในสภาพที่ยับเยินที่ไม่เหลือสภาพของความเป็นรถอีกแล้วความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นมันเกินกว่าที่ใครจะรับได้เด็กหญิงวัย6 ขวบที่กำลังน่ารักสดใสช่างพูดช่างคุยต้องมาจากไปก่อนวัยอันควรคำถามคือมันจบแล้วหรือยังจบความสูญเสียแล้วหรือยังแล้วก็มี2 สามีภรรยาย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้อีกและคนที่เป็นผู้ชายนั่นเป็นลูกชายคนสุดท้องของชายกับหญิงแก่คนนั้นและเขาทั้งคู่ก็ต้องเดินทางมาจากต่างประเทศที่เขาทำงานอยู่เพราะว่ามันเกิดเหตุความสูญเสียที่เกินกว่าใครบางคนจะรับได้ทั้งพ่อแม่พี่สาวกับหลานรวมๆกันแล้วนี่มัน5 ศพแล้วนะถ้ามีสิ่งลี้ลับอะไรบางอย่างที่มันสร้างเรื่องเหล่านี้และมันก็เกิดจากบ้านหลังนี้เขาจะเป็นคนจัดการในเรื่องนี้ด้วยตัวเขาเองและเขาก็ได้ประกาศขายบ้านหลังนั้นจากนั้นไม่นานชายคนที่เป็นลูกคนเล็กของชายกับหญิงแก่คนนั้นก็ล้มป่วยด้วยโรคประหลาดเขาหมดแรงไม่สามารถจะเดินได้หรือแม้กระทั่งตักอาหารกินเองส่วนภรรยาของเขามีอาการหลงลืมเหมือนคนแก่อายุ80-90 ปีจนลูกสาวคนเดียวของทั้งคู่ต้องบินกลับมารับคือกลับไปรักษาตัวที่ต่างประเทศแต่ว่ารักษาได้ไม่นานผู้เป็นพ่อก็เสียชีวิตด้วยการติดเชื้อในกระแสเลือดผู้เป็นแม่เกิดความจำเสื่อมไม่ใช่ว่าแค่สมองแต่มันเสื่อมไปทางล่างนอนเป็นผักอยู่อีกหลายเดือนก่อนที่จะเสียชีวิตไปและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมประมวลภาพได้ก่อนที่ผมจะได้เจอกับลูกศิษย์ของอาจารย์ที่เป็นหลานของปู่กับย่าคนที่เสียชีวิตไปอย่างไร้สาเหตุซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ที่เคยให้อาจารย์กับศิษย์พี่ทั้งสองตั้งศาลแล้วก็ทำพิธีเปิดร้านอาหารของเธอกับแฟนซึ่งตอนนี้เลิกกันไปได้หลายปีแล้วเธอชื่ออุ้มและในวันนั้นเป็นวันที่ผมเข้ามาสวดมนต์กับอาจารย์ที่สำนักเพราะเป็นวันที่ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดเท่านั้นจะมารวมตัวกันในวันปีใหม่ของฮินดูและตอนที่ผมกำลังสวดมนต์อยู่คือในช่วงท้ายๆผมก็เห็นภาพเรื่องราวเหล่านั้นแต่ในครั้งนี้มันพิเศษกว่าทุกครั้งก็ว่าได้เพราะแต่ละภาพที่เข้ามามันเข้ามาอย่างช้าๆและชัดเจนในทุกๆภาพมันเป็นภาพที่เรียบเรียงเข้ามาอย่างชัดเจนในตอนนั้นถึงแม้ว่าผมจะอยู่ในภวังค์การเห็นภาพผมก็ยังสวดมนต์อยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งในช่วงท้ายๆของบทสวดผมหลุดออกจากภวังค์การเห็นภาพและสาเหตุที่ผมหลุดออกมาได้ก็เพราะว่ากลิ่นของอาหารบางอย่างที่มันหอมกลิ่นน้ำมันงาอ่อนๆผสมกับพริกไทยขาวมันลอยเข้ามาถึงในห้องแท่นบูชากระปูเลยทีนี้ก็ว้าวุ่นกันทั้งคณะละสิครับก็เพราะว่าทั้งลูกศิษย์เก่าลูกศิษย์ใหม่คนใกล้ชิดทั้งหมดไม่เป็นอันต้องสวดกันแล้วแม่กับบรรดาลูกศิษย์ที่เป็นผู้หญิงทั้งหลายก็นำสิ่งนั้นเข้ามานั่นก็คือหอยทอดครับหอยทอดที่มันเหลืองอลามมันอัดแน่นไปด้วยหอยแมงภู่ที่ตัวใหญ่มากคืออันเนี้ยผมมารู้ตอนหลังนะครับว่ามันเป็นหอยแมงภู่จากนิวซีแลนด์เลยมากันแบบว่าเป็นแผ่นที่หนา
พอสมควรมันทั้งนุ่มแล้วก็กรอบตัวหอยแมงภู่สุกกำลังดีมีแต่ความนุ่มไม่มีความเหนียวไม่มีความขาวและยิ่งกินกับถั่วงอกที่ใส่มาคือมันลองอยู่ใต้ล่างของแผ่นหอยทอดนะครับเคี้ยวเข้าไปคำแรกมันยิ่งช่วยเสริมความกรอบของหอยทอดเข้าไปอีกส่วนน้ำจิ้มที่ว่าเด็ดแล้วอันนี้เด็ดของเด็ดอีกเพราะว่าเป็นน้ำจิ้มที่แม่ทำเองมันทั้งเข้มข้นทั้งความเปรี้ยวความเผ็ดมันมากันพอดีมันกลมกล่อมกำลังดีงานนี้กินกันแบบว่าไม่อั้นผมกินไป2 จานก็จุกแล้วพอผมเงยหน้าขึ้นมาเห็นอาจารย์กำลังจ้วงจานที่3แล้วแต่อยู่ๆอาจารย์ก็หยุดครับแล้วก็เอามาให้ผมแล้วก็บอกผมด้วยว่ากินเร็วๆเข้าเดี๋ยวต้องคุยกันอีกยาวผมก็จำใจต้องกินมันเข้าไปเพราะว่าฝืนมากที่ได้กินแบบหอยทอดแบบอร่อยขนาดนี้มันไม่มันเลยนะมันแบบทอดแบบแห้งมากแล้วก็กรอบมากและยังมีแถมอีกนิดนึงคือตอนที่ผมเอาจานเข้าไปเก็บในครัวนะแม่ก็ยัดน้ำลำไยสดที่ตักใส่แก้วผมเห็นเลยว่ามันมีแต่ลำไยสดอยู่เต็มแก้วเลยเทลงบนน้ำแข็งที่มันอัดมาแน่นๆในแก้วนั้นเลยลองกินเข้าไปก่อนอึกหนึ่งมันไม่หวานมากแต่มันหวานแบบธรรมชาติมันชื่นใจแบบสุดๆเลยก่อนที่พี่ลองจะเดินเข้ามาบอกผมว่าอาจารย์เรียกด่วนเลยที่ห้องผมก็เลยรีบไปอย่างไวถือแก้วน้ำติดมือเข้าไปด้วยพอเข้าไปในห้องเห็นหญิงคนหนึ่งที่ดูแล้วน่าจะอายุไม่น่าจะเกินสัก40นะและพอได้ฟังที่เธอพูดผมรู้เลยว่าเธอต้องเป็นคนไทยที่อยู่เมืองนอกแล้วก็อยู่มานานแล้วด้วยทั้งสำเนียงการพูดคำที่เธอใช้นั้นมันบ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยเพราะนอกจากเธอจะพูดไทยคำอังกฤษคำแล้วสิ่งที่เธอคนนั้นกำลังเล่าให้อาจารย์กับพี่ใหญ่ได้ฟังนั้นมันสับสนไม่รู้เรื่องและอาจารย์ก็บอกให้ผมเข้ามานั่งไกลๆและก็บอกให้หยุดเล่าก่อนจากนั้นก็หันมาถามผมว่าตอนที่สวดมนต์อยู่นั้นผมเห็นอะไรซึ่งในตอนนั้นผมบอกเลยว่าผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วอาจารย์ก็บอกคีย์เวิร์ดกับผมว่าไอ้ที่มีคนตายด้วยนั่นแหละก็เลยทำให้ผมนึกขึ้นได้แล้วผมก็เล่าเรื่องราวให้ทุกคนได้ฟังเหมือนในตอนข้างต้นนั่นแหละครับพอฟังจบถึงกับอุทานออกมาเลยว่า incredible แล้วเธอก็ทำหน้าแบบตกใจมากที่ผมรู้เรื่องราวที่เธอมาหาอาจารย์ในครั้งนี้แต่สิ่งที่น่าตกใจมากกว่าก็คือว่าเธอเข้าไปในบ้านหลังนั้นและเธอเองก็เป็นคนที่พบกับกล่องพัสดุกล่องหนึ่งที่มันวางอยู่บนโต๊ะทำงานของปู่เธอซึ่งปู่เธอชื่อปู่ชิดที่ผูกคอตายอย่างปริศนานั่นแหละครับซึ่งมันมีก้อนหินบรรจุอยู่ด้านในก้อนหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ก้อนหินเพียงอย่างเดียวเท่านั้นภายในยังมีจดหมายอีก2 ฉบับฉบับแรกเขียนเป็นภาษาไทยซึ่งเธอให้เพื่อนเธออ่านเขียนด้วยลายมือและข้อความนั้นก็คือฝากอาจารย์ชิดช่วยดูให้ทีว่าหินนี้มีที่มาจากโบราณสถานแห่งใดเพราะว่าไม่ได้มาจากที่นี่แน่นอนผมให้นักวิชาการที่นี่ตรวจสอบดูแล้วมันน่าจะเก่ากว่าแต่ผมไม่รู้ว่ามันมาจากแหล่งไหนรบกวนอาจารย์ชิดด้วยถ้ารู้แล้วผมจะได้ไปเอาหินก้อนนั้นกลับไปคืนอย่างที่เดิมแต่เมื่อได้อ่านจดหมายฉบับที่2เธอถึงได้เชื่อว่าเหตุการณ์เลวร้ายทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมาจากก้อนนั้นแน่ๆเพราะจดหมายฉบับที่2ไม่ได้เขียนแต่พิมพ์มาและก็เป็นภาษาอังกฤษและก็เป็นคนอ่านโดยที่ให้เพื่อนเธอเป็นคนแปลแบบคำต่อคำกันเลยมันเขียนว่าฉันขอส่งคืนก้อนหินก้อนนี้กลับคืนรบกวนคุณช่วยนำมันกลับไปคืนที่เดิมด้วยฉันขอโทษฉันไม่รู้ว่าแฟนของฉันเก็บมันมาจากที่ใดจุดใดฉันรู้เพียงแต่ว่าเขามาเมืองไทยแล้วก็นำก้อนหินนี้กลับมาด้วยซึ่งตอนนี้เขาได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยการกระโดดตึกฉันคิดว่ามันต้องเกี่ยวกับอาถรรพ์ก้อนหินก้อนนี้แน่ๆเพราะเขาเป็นคนบอกกับฉันเองว่าก้อนหินก้อนนี้จะนำโชคดีมาให้และหลังจากนั้นเขาก็กระโดดตึกฆ่าตัวตายและฉันก็คิดว่าฉันน่าจะส่งกลับมันเอากลับไปไว้ที่เดิมฉันขอโทษอีกครั้งและเธอยังบอกต่ออีกว่าตอนนี้เธอไม่สามารถอยู่ร้านอาหารซึ่งมันเป็นบ้านของเธอด้วยได้แล้วเพราะว่าเมื่อคืนมันเกิดเรื่องขึ้นจนทำให้ทุกคนไม่กล้าอยู่ที่นั่นแล้วมันเกิดขึ้นตอนที่หลังจากที่เธอกลับจากบ้านของปู่ชิดซึ่งเธอก็นำก้อนหินก้อนนั้นกลับมาที่บ้านของเธอด้วยตอนที่เลี้ยวเข้าบ้านเธอเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ระเบียงชั้นล่าง
างหน้าร้านเป็นชายที่ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะผิวสีดำอยู่ในชุดแบบโบราณเป็นชุดที่นุ่งผ้าขม้าผืนเดียวแล้วมันก็ยาวลงมาปิดเท้าที่ไหล่มีผ้าที่พับแบบอย่างเรียบร้อยเลยพาดอยู่แล้วก็พับทบหนึ่งเพื่อเอาไปพาดอีกไหล่ข้างหนึ่งยืนนิ่งๆอยู่ตรงนั้นอุ้มบอกว่าเห็นเพียงแค่แวบเดียวพอเธอเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ทำการตั้งลำเพื่อจะถอยเข้าที่จอดซึ่งเธอก็ถอยรถตามปกติแต่ว่าสัญญาณเตือนถอยหลังมันเตือนเธอว่ามีอะไรมันมีอะไรบางอย่างขวางอยู่เสียงร้องดังลั่นเลยเธอก็เลยก้มลงมาดูที่จอภาพปรากฏว่าอุ้มเธอเห็นแล้วว่าชายคนนั้นมายืนอยู่ที่ด้านหลังรถของเธอแล้วก็ก้มหน้าลงมาจ้องไปที่กล้องส่องหลังเธอก็เลยเห็นเต็มเลยว่าดวงตาที่ขาวโพลนไม่มีตาดำของชายคนนั้นมันจ้องมองมาที่กล้องถอยหลังมันอยู่ด้านหลังของเธออุ้มบอกว่าตอนแรกเธอมองไม่ออกว่าที่เห็นนั้นมันคืออะไรแต่พอชายคนนั้นถอยหลังไปสัก2 ก้าวนั่นแหละอุ้มก็เลยมองเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นดวงตาของชายคนนั้นที่มันขาวโพลนไม่มีตาดำเธอกลัวแบบว่ามันช็อกกับตัวแข็งทำอะไรไม่ถูกเลยแล้วชายคนนั้นก็หายไปแล้วเธอก็นึกอะไรบางอย่างออกโทรศัพท์อุ้มก็เลยรีบหาโทรศัพท์มือถือของเธอแล้วก็หยิบขึ้นมาเธอจึงได้รู้ว่ามันมีสายเข้ามาหาเธอเป็น10สายเลยและคนที่โทรมานั้นก็คือลูกน้องที่เป็นผู้จัดการร้านคนที่มาเป็นเพื่อนเธอนั่นแหละเธอชื่อจุ๋มเธอก็เลยกดเบอร์กลับไปจุ๋มมารับสายอย่างไวเลยแล้วก็บอกอุ้มว่าที่ร้านมีเรื่องเธอก็ตอบกับว่าตอนนี้จอดอยู่ที่ลานจอดรถที่ร้านนี่แหละแล้วอยู่ๆไม่กี่วินาทีเองจุ๋มก็พุ่งตัวออกมาจากร้านแล้วก็วิ่งขึ้นรถทันทีโดยที่อุ้มเธอยังไม่ได้เล่าเลยว่าเธอเห็นผีที่ยืนอยู่ที่หลังรถแต่จุ๋มชิงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในร้านเมื่อตอนค่ำก่อนจะปิดร้านนั่นแหละคือเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อตอนใกล้จะปิดร้านที่ยังคงมีลูกค้าอยู่ในร้านคือเป็นงานจัดเลี้ยงของแผนกก็ยังมีลูกค้าอยู่ในห้องจัดเลี้ยงอยู่ประมาณสักเกือบ20 คนแล้วก็ยังมีอีก2 โต๊ะคือเขาเช็คบิลแล้วนะแต่ก็ยังนั่งคุยแบบมะม่วงหอยสังกันอยู่แล้วก็มีชายคนหนึ่งเปิดประตูอย่างช้าๆแล้วก็ค่อยๆก้าวเข้ามาในร้านซึ่งเด็กเสิร์ฟในร้านเห็นแล้วล่ะคือกำลังจะเดินไปบอกชายคนนั้นว่าร้านปิดแล้วนะคะแต่ว่าชายคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าสภาพมันเป็นผู้ชายที่ตัวไม่สูงมากนะผิวสีเข้มนุ่งผ้าขม้ายาวทิ้งปลายลากลงพื้นมีผ้าคาดไหล่ทั้ง2 ข้างแต่ที่เด็กมันช็อกก็เพราะว่าชายคนนั้นมีดวงตาที่ขาวโพลนไม่มีตาดำในจังหวะนั้นมันเป็นจังหวะเดียวกับที่ลูกค้าในห้องจัดเลี้ยงทยอยกันออกมาลูกค้าอีก2 โต๊ะที่เป็นผู้หญิงพอหันมาเห็นปุ๊บต่างร้องกรี๊ดขึ้นมาเมื่อได้เห็นร่างของชายคนนั้นแล้วชายคนนั้นก็ชี้หน้ากราดทุกคนพร้อมกับพูดภาษาที่มันน่าจะเป็นภาษาถิ่นของภาคอีสานแต่มันเก่ากว่านั้นเพราะว่าไม่มีใครฟังรู้เรื่องแต่ว่าตอนที่ชายคนนั้นกำลังพูดอยู่มันก็มีเลือดมันทะลักออกมาจากปากของเขาด้วยพร้อมๆกับร่างของชายคนนั้นค่อยๆกลายสภาพเป็นซากศพที่มันเหี่ยวย่นไปทั้งล่างเลยจากนั้นไฟในร้านก็ดับลงทุกคนต่างวิ่งด้วยความกลัวกันอย่างชุลมุนตัวใครตัวมันทั้งเด็กในร้านพ่อครัวลูกค้าแม้กระทั่งเด็กหลังจานแตกฮือกันออกไปจากร้านซึ่งหนึ่งนั้นก็คือจุ๋มด้วยแต่ว่าเธอดันวิ่งกลับเข้าไปที่บ้านของอุ้มที่อยู่ติดกับร้านเลยนะครับมันเป็นบริเวณเดียวกันแล้วก็เข้าไปซ่อนตัวในห้องพระจากนั้นก็พยายามโทรหาอุ้มแต่ว่าโทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติดซึ่งอุ้มก็บอกว่าตอนที่อยู่ในรถเธอไม่กล้าดับเครื่องเพราะว่ากลัวว่าถ้าสตาร์ทอีกครั้งมันจะไม่ติดถ้าเธอคิดจะหนีคือขับรถหนีออกไปแต่ว่าตอนที่จุ๋มกำลังเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นในร้านเธอบอกเลยว่าเธอรู้สึกจริงๆเลยว่ามีคนมาเดินอยู่รอบรถของเธอมันเพียงแต่ว่าเธอมองไม่เห็นเท่านั้นแต่ความรู้สึกมันชัดเจนและทั้ง2 สาวก็คิดแบบเดียวกันเลยว่าอยู่ไม่ได้แล้วแต่พออุ้มเงยหน้ามองที่ด้านหน้าทะลุกระจกหน้าออกไปเห็นชายคนนั้นมายืนอยู่ที่หน้ารถสภาพเป็นอย่างเดียวกับที่จุ๋มเล่าให้ฟังเลยคือมาในสภาพเป็นซากศพที่มันเหี่ยวแบบไปทั้งล่างมีเลือดที่ทะลักมาจากปากมันไหลชโลมลงมาเปียกถึงอกเปิดผ้าที่พาดไหล่ทั้ง2 ข้างดวงตาที่ขาวโพลนไม่มีตาดำมายืนขวางอยู่หน้ารถและการที่
อุ้มไม่วิ่งหนีลงจากรถก็เป็นเพราะว่ารถคันนี้เป็นของพ่อเธอที่มีเครื่องรางของขลังอยู่เต็มรถไปหมดเลยทั้งพระที่วางอยู่ด้านหน้าทั้งลูกประคำที่ห้อยอยู่ตรงกระจกมองหลังทั้งยันที่เขียนอยู่บนหลังคาด้านในฝั่งคนขับอย่างน้อยๆก็คงพอจะช่วยเธอได้อุ้มก็เลยออกรถอย่างแรงเหยียบมิดเต็มไม้พุ่งตรงไปที่ร่างของชายคนนั้นแต่ว่าร่างของชายคนนั้นหายตัวไปก่อนที่เธอจะพุ่งเข้าชนแล้วเธอก็เลยต้องไปหาที่พักข้างนอกกัน2 คนก่อนที่จะมาหาอาจารย์จากนั้นอาจารย์ก็เอื้อมมือไปจับที่ก้อนหินก้อนนั้นนะครับแล้วก็ยกขึ้นดู3 วิแล้วก็พูดว่าปราสาทพนมรุ้งทุกคนตกใจรวมถึงผมด้วยอาจารย์รู้ได้ยังไงว่าเป็นหินที่มาจากเขาพนมรุ้งซึ่งอาจารย์อธิบายถึงสาเหตุที่รู้ก็เพราะว่าตอนที่สวดมนต์อยู่นั้นอาจารย์เห็นในภวังค์สมาธิว่าอาจารย์อยู่ที่ปราสาทพนมรุ้งแล้วก็มีเทพองค์หนึ่งปรากฏขึ้นต่อหน้าเทพองค์นั้นก็บอกว่าจะมีคนนำชิ้นส่วนของปราสาทพนมรุ้งมาให้เพื่อทำการล้างอาถรรพ์แล้ววิญญาณร้ายที่มันมากับหินชิ้นนั้นมันมาด้วยความหลงผิดให้จัดการได้ตามที่เห็นสมควรปราสาทหินพนมรุ้งเป็นโบสถ์พราหมณ์ลัทธิไสยวะมีการบูรณะก่อสร้างต่อเนื่องกันมาหลายสมัยตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่15ถึงพุทธศตวรรษที่17และในพุทธศตวรรษที่18พระเจ้าชัยวรมันที่7แห่งอาณาจักรขอมได้หันมานับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานเทวสถานแห่งนี้จึงได้รับการดัดแปลงเป็นวัดมหายานในช่วงแรกปราสาทหินพนมรุ้งสร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพูที่ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้งที่แปลว่าภูเขาใหญ่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่15ถึง18จารึกต่างๆที่นักวิชาการได้อ่านแล้วก็แปลมาพอจะสรุปได้ว่าพระเจ้าราเชนทละวรมันที่2กษัตริย์แห่งอาณาจักรพระนครพศ1487ถึง1511ได้สถาปนาเทวสถานถวายพระศิวะที่เขาพนมรุ้งซึ่งในสมัยแรกๆยังคงไม่ใหญ่โตมากนักต่อมาพระเจ้าชัยวรมันที่5พศ1511ถึง1544ได้ทรงอุทิศที่ดินและค่าทาสถวายแด่เทวสถานพนมรุ้งในสมัยพุทธศตวรรษที่17นเรนทรธราทิตเจ้านายแห่งราชวงศ์มหิทรปุระที่ปกครองดินแดนแถบนี้ซึ่งเป็นต้นตระกูลของพระเจ้าสุริยวรมันที่2ผู้สร้างนครวัดได้สร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้นและได้ทรงบำเพ็ญพจน์เป็นโยคีณปราสาทพนมรุ้งนอกจากความงดงามอลังการของปราสาทพนมรุ้งก็ยังเป็นสถาปัตยกรรมยุคโบราณที่ยังมีความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งก็คือใน1 ปีจะมี4 วันที่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกลอดผ่านประตูทั้ง15ประตูเป็นแนวเดียวกันเรื่องนี้สันนิษฐานจากนักวิชาการคือสถาปนิกของขอมโบราณน่าจะเลือกสร้างปราสาทพนมรุ้งโดยใช้แสงอาทิตย์ในยามเช้าเป็นตัวกำหนดทิศทางของปราสาทและแนวประตูทั้ง15ช่องครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปสัมผัสแล้วเห็นด้วยตาตนเองและอาจารย์ยังบอกต่อด้วยว่าวิญญาณที่ติดตามหินก้อนนั้นมันเป็นวิญญาณผีเล่ร่อนที่อยู่รอบๆนั่นแหละไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเทวสถานนั้นเลยเพราะเทพทั้งหลายมีแต่ความเมตตาไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมนุษย์มีแต่มนุษย์เท่านั้นแหละที่คิดไปเองเชื่อว่าเอาหินไปบูชาแล้วเทพจะอำนวยอวยพรให้โชคดีให้สำเร็จแต่ก็คงยังทำเลวอยู่แล้วเทพองค์ใดจะประทานพรให้เพราะพวกสัมภเวสีเหล่านั้นเห็นว่ามีคนเอาหินไปจากตัวปราสาทมันก็จะหลอกว่ามันมาทวงคืนมันก็เลยทำให้มนุษย์หวาดกลัวแล้วก็เอาของต่างๆมาเส้นไหว้เพื่อขอพรนี่มันเป็นเทพก๊อปผีสนเจิ้นนี่หว่าพอเอาหินไปทีนี้ก็เข้าทางของพวกสัมภเวสีเหล่านั้นเลยและถ้าไม่ได้ดังที่มันต้องการมันก็จะรบกวนหลอกหลอนทำให้ชีวิตไม่มีความสุขมีแต่เรื่องหลายๆเพราะตัวสัมภเวสีผีเล่ร่อนพวกนั้นนั่นแหละมันจะเป็นตัวที่ดึงดูดความชั่วร้ายอัปมงคลเข้ามาและสัมภเวสีบางตัวก็ไม่จิตใจโหดร้ายมีแต่ความเครียดแค้นความโกรธทำรุนแรงถึงขั้นฆ่ามนุษย์เพื่อเพิ่มความกลัวให้กับจิตใจมนุษย์จะได้ทำตามที่มันต้องการแต่ถ้าหินก้อนนั้นอยู่ในจุดที่เคยทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์หรืออยู่ในบริเวณที่ลงอาค
คมสาปแช่งไว้จะมีอารักษ์ตามไปบอกคนที่เอาไปให้เอาก้อนหินก้อนนั้นมาคืนแล้วแต่จะใช้วิธีใดเช่นปรากฏตัวให้เห็นเข้าฝันแต่มันก็มาแค่รบกวนยังไม่ถึงขั้นฆ่าให้ตายแค่เนี้ยมนุษย์ก็จะรีบเอาของมาคืนแล้วคุณรู้ไหมว่าในทุกปีจะมีกล่องพัสดุก้อนหินแบบเนี้ยส่งคืนกลับมาเป็นร้อยกล่องเลยที่มันมาจากทั่วโลกส่งมายังอุทยานประวัติศาสตร์โบราณสถานต่างๆทั่วประเทศไทยและก็ยังมีคนที่ตายเพราะสัมภเวสีผีเล่ร่อนนั้นอีกมากขอบอกเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเลยว่าการเอาเครื่องเส้นสังเวยเนี่ยไปถวายให้องค์เทพนั้นไม่ใช่ว่าเอาไปวางที่ไหนก็ได้นะหรือว่าวางตามโคนต้นไม้ใหญ่หรือตามจุดต่างๆที่ได้พบเห็นล่างคนเหล่านั้นคิดเองว่าเป็นเทพนะคือเทพจะไม่มาเสพเครื่องเส้นเหล่านั้นโดยเด็ดขาดเพราะเครื่องเส้นเหล่านั้นจะถูกพวกสัมภเวสีผีเล่ร่อนพวกนั้นเสพไปจนหมดไปก่อนแล้วและเทพจะไม่ลดตัวลงมาแย่งเครื่องเส้นที่วางอยู่กับพื้นเด็ดขาดคือต้องตั้งโต๊ะเครื่องเส้นต่างหากและต้องมีการทำพิธีอัญเชิญเทพที่ถูกต้องครบถ้วนตามแบบแผนพิธีกรรมถ้าไม่ทำพิธีกรรมมันจะกลายเป็นการเอาของไปเลี้ยงผีเล่ร่อนทั่วๆไปผมก็เลยเกิดคำถามขึ้นว่าเราต้องเดินทางไปบุรีรัมย์กันใช่ไหมครับอาจารย์ก็ตอบกลับมาอย่างไวเลยว่าไม่แน่แต่ตอนนี้ขอจัดการกับผีตัวนั้นก่อนแล้วก็หันไปหาพี่ใหญ่ให้เตรียมสถานที่ตั้งเครื่องบูชาส่วนพี่รองให้จัดเตรียมพวกเครื่องเส้นบายสีชุดบายสีต่างๆแล้วก็เครื่องหอมส่วนผมอาจารย์ให้ขึ้นไปข้างบนไปเอาคัมภีร์สมุดข่อย9 เล่มเลยที่ผมเพิ่งเอาเข้าไปเก็บหลังจากที่กินข้าวไปแล้วเมื่อเช้านี่เองต้องเอาลงมาใหม่จัดใหม่แล้วก็วางไว้ที่จุดเดิมว่าทุกอย่างที่อาจารย์สั่งมันจะเรียบร้อยมันก็ปาเข้าไปบ่ายแก่ๆคือจะเย็นแล้วล่ะเพียงแค่ประโยคแรกของพระเวทอัญเชิญเทพคือก็มากันทั้งฝนทั้งฟ้าร้องมากันแบบไม่ทันตั้งตัวเลยเหมือนฟ้ารั่วกันเลยแล้วฟ้าก็ร้องอยู่เป็นระยะลมที่พัดเข้ามามันเป็นความเย็นที่แบบว่ามันเย็นเฉียบแบบตัดโค้หัวใจได้เลยท้องฟ้าก็มืดสลัวมันดูอึมครึมยังไงก็ไม่รู้แล้วเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงขึ้นมันก็ดังขึ้นมาใกล้ๆเหมือนกับว่ามันผ่าใกล้ๆตรงนี้เองแล้วไฟก็ดับอูบลงเลยมันดับลงสักประมาณ5 วิเห็นจะได้แล้วไฟก็กลับมาแต่กลับมาพร้อมกับชายโบราณจำนวนหนึ่งซึ่งในครั้งนี้แตกต่างด้วยการที่ว่านุ่งโจงสีขาวและก็มีเครื่องสวมหัวที่ทำเหมือนทองด้วยละในมือถือดาบในแบบโบราณที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนคือใบมีดมันเป็นแบนๆแล้วหัวมันตัดทื่อๆเอาเป็นว่ามันคล้ายๆกับชุดนักรบโบราณที่เราเคยเห็นกันที่ปราสาทพนมรุ้งหรือพวกผีเหล่านั้นเห็นว่าคณะของเราจัดเครื่องเส้นถวายองค์เทพก็เลยมากันแบบให้เข้าธีมอันนี้เขาเรียกว่าผีเซินเจิ้นก๊อปแบบมิลเลอร์กันเลยหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันต้องการให้เราเชื่อว่าพวกมันเป็นเทพจากสมัยพุทธศตวรรษที่15 ถึง 18จริงๆคือเล่นยกพวกมาแบบยืนเต็มหน้าประตูกระจกที่อยู่ด้านหน้าสำนักกันเลยถึงแม้ว่าด้านนอกยังคงมีฝนตกอยู่แล้วพี่ใหญ่ก็เป็นตัวเปิดเริ่มก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบอยู่แล้วคือพี่ใหญ่เริ่มต้นด้วยการวิ่งเข้าไปเขียนยันด้วยสีพึ่งที่ตรงประตูกระจกแล้วอยู่ๆอาจารย์ก็บอกให้พี่ใหญ่หยุดก่อนเปิดประตูให้พวกมันเข้ามาคือมันอย่างนี้ครับที่สำนักเป็นทาวน์โฮมมันทาวน์โฮม2 หลังติดกันนะที่ด้านหน้าเป็นกระจกทั้งหมดเลยและข้างในที่ตรงเข้ามาจากประตูกระจกด้านหน้าตรงนั้นเป็นที่เราตั้งบายสีบูชาเทพแล้วก็เครื่องเส้นพวกบายสีปากชามอาหารที่เป็นเครื่องเส้นและโต๊ะที่ใช้วางพานที่วางสมุดข่อยพระเวทที่อยู่ข้างๆมันมีทั้งพวกประคำมั่งผงกำยานมีดหมอที่ต้องการที่จะเพิ่มกำลังให้กับสิ่งของเหล่านั้นและด้านบนผมหมายถึงเพดานที่อยู่ด้านบนซึ่งอาจารย์กับศิษย์พี่รุ่นก่อนๆได้ทำการถักสายสิญจน์ให้เป็นยันเทพชุมนุมซึ่งเป็นยันชั้นสูงที่รวบรวมหัวใจเทวดาต่างๆไว้ภายในยันแล้วก็โยงสายลงมาที่แท่นบูชาปู่ซึ่งตอนนั้นอาจารย์กำลังจะสวดพระเวทอัญเชิญเทพก็เลยถือสายสิญจน์แล้วก็สมุดข่อยที่ใช้อยู่ในมือทั้ง2 ข้างก่อนที่จะบอกให้ศิษย์พี่เปิดประตูกระจกบานใหญ่เพื่อปล่อยให้พวกนั้นมันเข้ามาแล้วนักรบโบราณทั้งหมดก็วิ่งเข้ามาคือผมยืนอยู่ใกล้ๆกับอาจารย์นะครับผมก็เลยเห็นชัดเลยว่านั่นมันเหมือนกันหมดเลยมันมีสภาพเป็นศพแห้งๆที่ติดกระดูกมีแต่ตาขาวโพลนแบบว่าไม่มีตาดำและอาจารย์ก็ไล่พระเวทบางอย่างเพียง4 คำเท่านั้นและก็เปล่งเสียงออกมาดังมากพร้อมกับยกมือข้างซ้ายขึ้นในท่าที่เหมือนกับบอกว่าให้พวกมันหยุดอยู่ตรงนั้นซึ่งพวกมันก็หยุดจริงๆและมันเหมือนกับว่ามันหยุดแบบแ
ข็งในวิธีนั้นแหละอาจารย์ก็ดึงสายสิญจน์เส้นที่มันโยงยันเทพชุมนุมบนเพดานให้ยันนั้นมันล่วงลงมาและสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงกันตาค้างก็เพราะว่าในทันทีที่สายสิญจน์จากยันเทพชุมนุมโดนร่างของผีนักรบเซินเจิ้นเหล่านั้นมันก็ตัดร่างของผีนักรบสัมภเวสีผีเร่ร่อนพวกนั้นออกเป็นชิ้นๆแล้วก็ล่วงลงไปกองพื้นแค่เพียงไม่กี่วินาทีมันก็กลายเป็นมูกเหนียวสีแดงคล้ำๆกองอยู่พื้นแต่ไม่ใช่ว่ามันทิ้งแค่คราบอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมันยังทิ้งกลิ่นเน่าๆเอาไว้ด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่จะจบเพียงเท่านี้อาจารย์อยากให้ผมเก็บสายสิญจน์ที่ถักเป็นยันอย่างไวเลยเพราะไม่อยากให้สายสิญจน์ที่ปลุกเสกมาแล้วอยู่กับพื้นนานๆมันไม่ดีและตอนนั้นนั่นแหละที่ผมเห็นว่ามีชายอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตูเป็นดั่งที่ผมเห็นในภาพเลยเป็นชายที่ไม่สูงเท่าไหร่ผิวสีดำอยู่ในชุดนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวที่มันลากยาวลงมาปิดเท้าเลยที่ไหล่มีผ้าพับอย่างเรียบร้อยพาดอยู่แล้วก็พับชายอีกด้านหนึ่งขึ้นไปพาดไหล่อีกด้านหนึ่งยืนอยู่นิ่งๆถึงแม้ว่าในมือของเขาจะไม่มีอาวุธแต่ว่าแค่สภาพที่มันก็สยองแล้วเพราะใบหน้าที่เหี่ยวย่นดวงตาที่มีแต่ตาขาวโพลนไม่มีตาดำมันแสดงถึงความโกรธความแค้นมันแสดงออกมาอย่างชัดเจนแล้วศิษย์พี่ใหญ่ตัวเปิดก็เปิดก่อนอีกแล้วด้วยการพุ่งเข้าไปแล้วใช้สร้อยประคำลงอาคมฟาดแบบเต็มจังๆแต่กลายเป็นว่าไอ้ผีตัวนั้นมันไม่รู้สึกอะไรเลยไม่สะทกสะท้านอะไรด้วยซ้ำแต่กลับง้างหมัดจะต่อยสวนกลับศิษย์พี่ใหญ่ดีนะที่พี่เขาหลบทันพี่ใหญ่ก็เลยถอยออกไปอยู่กับอาจารย์ในตอนนั้นผมกำลังถือสายสิญจน์ที่มันชุ่มไปด้วยมูกเหนียวที่มันมีกลิ่นเน่าแรงมากๆแต่พอผมเอาสายสิญจน์ใส่ในถังแล้วก็เทน้ำมนต์ตามลงไปกลิ่นของมันก็หายไปเลยเหมือนกับว่าไม่เคยมีกลิ่นนี้มาก่อนและอาจารย์ก็เดินไปที่โต๊ะอย่างไวแล้วก็คว้าเอาสมุดคอยพระเวทอีกเล่มหนึ่งขึ้นมาถือไว้แล้วก็ยืนไล่พระเวทอยู่ตรงนั้นซึ่งไอ้ผีเปรตสัมภเวสีเซินเจิ้นตัวนั้นมันกระโดดจากหน้าประตูจบตามพี่ใหญ่เข้ามาแต่ว่าเป้าหมายของมันอยู่ที่อาจารย์เลยซึ่งในวิธีนั้นอาจารย์ท่องพระเวทเสร็จพอดีแล้วก็เป่าลมพระเวทออกไปในขณะที่ไอ้ผีเซินเจิ้นตัวนั้นแหละมันลอยอยู่กลางอากาศแล้วกายหยาบของผีตัวนั้นมันก็แตกสลายกลายเป็นฝุ่นผงและก็ปลิวไปตามแรงลมพระเวทของอาจารย์เหลือแต่เพียงดวงจิตที่เป็นก้อนกลมๆสีดำๆที่มันตกลงกลางโต๊ะเครื่องเส้นบูชาเทพซึ่งอาจารย์ก็รีบเก็บไว้แล้วก็ถือไว้ในมือส่วนผมก็ดันเหลือไปเห็นและความคิดมันก็วิ่งเข้ามาว่ามันยังไม่จบแน่ๆเพราะผมเห็นอีกร่างหนึ่งยืนอยู่ด้านหน้าประตูกระจกแต่ว่ามันอยู่ถัดออกไปเกือบจะถึงริมถนนหน้าสำนักแล้วนะร่างที่เห็นนั่นมันเป็นชายแต่งกายด้วยเสื้อโปโลสีขาวกางเกงสีดำที่มือทั้งสองข้างหิ้วถุงอะไรบางอย่างที่มันมีน้ำหนักอยู่พอสมควรสภาพที่เปียกน้ำฝนตั้งแต่หัวจรดเท้ายืนจ้องมาที่คณะของเราที่ด้านในและในทันทีที่ผมเห็นผมก็บอกกับอาจารย์ว่าอาจารย์ครับยังมีอีกตัวพออาจารย์หันไปเห็นร่างนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาในสำนักคืออย่างไวเลยและทุกคนที่อยู่ในสำนักในตอนนั้นก็เห็นเลยว่านั่นคือพี่นัทคือพี่เขาบอกว่ามาถึงนานแล้วแหละเขาออกไปซื้อบัวลอยมาให้พวกเรากินกันแต่พอตอนกลับมาถึงตอนที่ฝนตกพอดีพอลงจากรถก็ถือข้าวถือของมาเห็นพวกผีเซินเจิ้นเหล่านั้นมากันเพียบเลยก็เลยเกรงใจไม่ได้กลัวนะแต่ไม่อยากรบกวนตอนที่เรากำลังวุ่นวายอยู่กับพี่นัทนั้นอาจารย์ทำหน้าเบื่อหน่ายพร้อมกับเดินมาหยิบเอาถังที่ผมใส่สายสิญจน์ลงไปแล้วก็เอาน้ำมนต์ราดลงไปเพื่อดับกลิ่นและอาจารย์ก็ยังหยิบกำยานกำมือนึงเลยนะสีแดงสดๆเลยแล้วก็โปรยลงไปพร้อมกับไล่พระเวทและก็เอาตะเกียงน้ำมันซึ่งอันเนี้ยผมสงสัยมานานแล้วว่ามันคืออะไรเพราะมันมีลักษณะเป็นแบบตะเกียงอลาดินซึ่งผมรู้ว่ามันใช้จุดไฟให้แสงสว่างแต่ผมไม่รู้ว่ามันจุดยังไงแล้วบอกเลยว่าอาจารย์ก็ไม่รู้เพียงแต่ว่ามันอยู่ในถาดชุดบูชาเทพแต่ก็ไม่เคยเห็นอาจารย์จุดสักครั้งเลยแล้วอาจารย์ก็เทน้ำมันในตะเกียงใส่ตามลงไปแล้วก็จุดเทียนไขสีขาวเล่มใหม่ขึ้นมาทำเหมือนกับว่าอาจารย์จะทำน้ำมนต์พอท่องพระเวทเสร็จก็ทิ้งเทียนเล่มนั้นลงไปทีเนี้ยไฟลุกเพิ่มขึ้นมาเลยและสุดท้ายอาจารย์ก็เอาก้อนหินก้อนนั่นแหละใส่ตามลงไปนั่นเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วก็รอจนไฟมอดลงเป็นอันเสร็จพิธีหลังจากนั้นประมาณสัก3 วันเธอก็เดินทางไปด้วยตัวเองเพื่อเอาหินก้อนนั้นไปส่งคืนที่ปราสาทพนมรุ้งไปส่งคืนด้วยตัวเอง
ออคัสสตอรี่ซีซั่น2 EP ที่100ก้อนหินก้อนนั้นผมถามอาจารย์ว่าทำไมช่วงหลังๆเนี่ยอาจารย์ไม่เก็บเอาดวงวิญญาณมาบำเพ็ญเพียรอีกเลยหรือว่าอาจารย์ไม่ทำแล้วหรออาจารย์หันมาตอบผมคว้าบเลยว่าก็เบิกพระเนตรดูสิว่าเก็บมามากมายจนไม่มีที่จะเก็บไม่มีที่จะเอาไปฝากแล้วแต่ว่าความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือช่วงนั้นนะเจอแต่วิญญาณที่มีความอาฆาตแรงทำบาปกรรมที่หนามากๆมันเป็นกรรมหนักต้องใช้ระยะเวลาในการบำเพ็ญเพียรนานมากๆซึ่งถ้าเกิดอาจารย์หมดอายุไขลงไปแล้ววิญญาณเหล่านั้นจะทำยังไงผมได้ฟังแล้วถึงกับน้ำตาซึมเลยถ้าสลายวิญญาณไปให้เขากลับมาเริ่มต้นใหม่เขาจะได้ชดใช้กรรมไปในช่วงที่ยังเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่กว่าจะเกิดมันได้เป็นมนุษย์มันคงอีกหลายภพหลายชาติมันจะได้ไม่ต้องทรมานมากแล้วเมื่อไหร่ล่ะอยู่ๆอาจารย์ก็ถามแบบงงๆขึ้นมาเมื่อไหร่อะไรครับอาจารย์เมื่อไหร่ฉันจะได้กินน้ำลำไยสดใส่น้ำแข็งเย็นๆสักแก้วหนึ่งนี่ยังไม่ลืมอีกเนี่ยตั้งแต่บ่ายแล้วนะออคัสสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ